เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจโหเฮ้ยที่พายรถพิษนอนทำเวลาก็โหเพ่นเฮ้ยเฮ้ยแล้วโหเพ่นทำไมในเมื่อรถคอกแบบปูก็ทำได้แบบปูเพ่นผมว่าแล้วเนี่ยจะเป็นปลาไหลแล้วไม่ไหลทุกทีนี้เลยต้องเก็บวินให้เร็วครับไม่งั้นเดี๋ยววินไปทำได้พร้อมครับเอาแล้วครับเทปนี้ครับท่านผู้ชมครับมีวิดีโอถ่ายเลยครับเทียนทองต้องไม่ยกคันเร่งครับถ้ายกพี่เกเลิกครับมาแล้วจังหวะเดียวเทปเดียวต้องผ่านครับครับผมเทปเดียวเอาเลยครับต้องเทปเดียวอย่าดับนะอย่าดับอย่าดับ